วันนี้มาชมลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติของวังเจ้าจังหวัดกำแพงเพชรลานกางเต็นท์ติดลำธารบรรยากาศดีเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนอุทยานแห่งชาติของวังเจ้าก่อนขึ้นน้ำตกเต่าดำกดติดตามกด Subscribeไปชมกันเลย